วัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาพบกับช่องท็อฟฟี่พากินพาทำคือเก่าจ้ะวันนี้ท็อปเด็ดตำทะเลจ้ะกุ้งหมึกเน้นๆเลยจ้ะวันนี้เป็นแแสบจ้ะแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็พักจ้ะอันนี้ขนมจีนมีอีกแต่ว่าคือสิกินบ่เบิดเนาะจ้ะนะอันนี้ก็น่าจะพอแล้วมาจ้าแซ่บๆกับท็อฟฟี่คือเก่าจ้ะก่อนสิไปแซ่บๆกับท็อฟฟี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ท็อฟฟี่นี่เด้อจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของคลิปท็อฟฟี่ค่ะจ้ะมากินกับท็อฟฟี่เด้อจ้าหมูยอจ้ะหมูยอก็มีตำทะเลแต่ว่ามีหมูยอเนาะหมูยอหลายปลาหมึกจ้ะเวลาเราจ่าเดินน้ำบางคนก็สิว่าท็อฟฟี่คือใส่แต่เสือตัวเก่าแท้บ่เป็นเสือตัวเก่าเลยจ้ะชุดพนักงานแบบเลิกงานมาแล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะจ้ะว่ายังไม่ได้อาบน้ำคือหลังว่าเขาจะไปอาบน้ำจ้ะเขาทายยังมือเว้นท็อฟฟี่ว่ามีเวลาทายนอกจากเลิกงานมากอะเขางาน8 โมงเลิก20 ทุ่มแล้วก็บ่มีเวลาเลยจ้ะนี่แหละเวลาทายเลิกงานฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้ากดไลค์กดติดตามกุ้งหลายจ้ะกุ้งมันมาจากพักไม่ทันนี้เนาะจ้ะลืมซื้อแบบนั้นค่ะมันไม่พักในตู้เย็นไม่ทำแนว
บ่ว่าหยังหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะหิวข้าวปลาหมึกจ้ะกาแฟกินมาสุภาพจังไดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะแนะนำติเตือนได้เด้อจ้ะสิได้เอาไปปรับปรุงคลิปต่อไปเนาะจ้ะใส่ซอนเนาะจ้ะใส่มือมันหยิบเนี่ยกินยาวๆเลยเนาะจ้ะไม่ได้บอกบ่บอกหยังหลายแล้วเนาะจ้ะตัวคำใหญ่ๆแล้ว
กุ้งเนาะสุดยอดเลยทั้งเผ็ดทั้งนัวจ้ะรสชาติเขาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเสียดายมันน่าจะกินมาหมดกำลังแสบเลยจากกองตอนกุ้งเด้โอเคจ้ะคงนี่คงง่ายๆเบิดเลยแซ่บแซ่บครับถ้ามากับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ท็อฟฟี่พากินพาทำเพื่อสิได้มีกำลังใจในคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้เบิร์ดจ้าขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ